ก็เตรียมข้างถุงไว้หมดแล้วเนาะพี่ฟ้าจดยัง ไว้หมดแล้วจดไว้ตรงกระดาษ จ้า แต่ว่ายังไม่คิดค่านะลูกนะ จ้าจ้า อันไหนตอนนี้อยู่กับหนูค่ะแม่อันนั้นใช่ไหม จ้า น่ะ จ้าอันนี้ของอันนี้ลูก ไม่ อัน อั นี้ น ของน้องของน้องน้องพ่อน้องดิวลูกนี้ของพี่ฟ้าไหมลูกไม่ใช่นี่เลยสองลูกไงลูกนั้นแก่แล้ว เอาไปเสี่ยงไว้เนาะ อะไรเสียก็ได้ก็ได้อย่างมันจ้าเขา5เรา2พอๆกันค่ะบอกเลย น่าจะเจ็บก่อนสองนะดูแล้วมันกระดาษมันเป็นหน้าเล็กแบบ ใช่เอากับน้องให้ ไม่เป็นไรแล้วว่าจะไม่มีลูกค้ากันแล้ววันนี้อ๋ออย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อ ถ้าเผื่อจะมาเหรอ แป๊บเดียวก่อนน้องไงลูกนี่ลูกก่อนน้องไง แข่งกับเพื่อนลูกแรก ลูกนี่แน่ๆเลย 396ใกล้สุด จ้ะดีแล้ว มาด้วยกันเหรอมาลงกันเดียวกันจ้าจ้าได้หมดจะสดชื่นแป๊บนึงนะเรียกลูกลูกก่อนนะคะตอนนี้คุณมาเที่ยวมาเที่ยว เ
แล้ว บาทล่างนี่แหละ แล้วของเรานี่บางนาอะไรเนี่ย นี่โปรโมทเท่าไหร่ กม17 17ประมาณ11 อ๋อ เลยบิ๊กซีเก็บไปน้อง แล้วติดใจจะมาใหม่ช่วงนี้ยังมีอยู่เนาะ มีอยู่จ้ะมีเรื่อยๆมีทั้งปีแหละเป็นทั้งใหม่ไม่ถึงเต็มที่ก็3 โล3 โลก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าโอ้เต็มถุงเลยลูกนี้396 บาทเหรอแล้ว5 ลูก เสียหายเลย ไปขายกี่ครั้งเสียหายเลย ไหนพี่ดูลูกไม้1,884 บาท 1,880 บาทค่ะ เว้ยนี่ยังไม่จูนลูกใหม่นะนี่ดิบเลยลูกใหม่ไหมไอ้เนี้ยครูอ้วนนะคะก่อนไหมบ้าอยู่ตั้งนานไม่สุกเหรอ ไปเลยด้วยค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทันกล่องมาใช้ลูกค้า หันกล้องใช้ลูกค้าสวยๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ FC จากบางนา5สวยจริงสวยจริง เกี่ยวพอไหมจ๊ะ กรอบนอกนุ่มในอันนี้กรอบนอกนุ่มในกินได้ไหมไม่ได้เพิ่งน้ำตัวนี้เองก็ดีกันนะสวยๆบ้าสวยอยู่หาปู3 โล408 บาทแกะไปเลยเนาะ ผมขนาดถูกเลยเนาะลูกค้ากำลังมา3 โล 4น่าจะประมาณ2 โลไปน้ำบ่น้องทั้งก้อนก็ได้จ้ะทั้งเบิ้งได้บ่เป็นหยังน้ำเนาะทอดก็ได้2 โลน่ะไว้บนนี้ก่อน เลยหน่อยโลกเบา แล้วหลังมาทั้งเบิ้งเลยน้อยนี่เป็นตาห้างน้องทั้งเบิ้ง2 โลนึงขีด250 บาทเอาไปน้ำบ่ประมาณสักจะมีร้านน้อยลายเป็นรถเนี่ยหนาก็ได้ตอนถูกไหมถูกไปน้ำบ่อน้ำอยู่หน่อยนี่ ครับ อีกที น้ำอยู่แบบอะไร
ว่าท่าน2 หน่วยตาบอกว่าไปท่านพ่อพัดบอกได้อีก2 หน่วยนั่นน่ะ อยู่ทางตังให้หน่อย 2 ลูก660คนทักเลยเรียนเดียว เรียนนิดทั้งปีแล้วจ้ะที่วันปีได้ไม่จำอันนี้เขาเรียนทั้งปีเลยเรียนทุเรียนเหรอตบเข่าไว้ที่หลังได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะทำอะไรด้วยขายอยู่นะคะทุกคน